นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องนะฮะเข็มจิราต้องรอดนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่าเพราะ EP แล้วนี่ทำพึงบุกนะฮะไม่รู้ว่าจะบุกมาแล้วจะกลับไปยังไงพ่อครูจะชนะยังไงยังนึกไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมกับ EP ที่2แต่ก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะถ้ามันดูมันดีนะครับผมแล้วก็ไอฉีอีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเข็มจิราต้องรอดครับผม EP ที่2ไปเลยคนลุกตั้งแต่เปิดแม่ได้ดูทางทีวีแล้วแม่พี่ชอบมากอะแต่ตอนแรกแม่งงว่าทำไมพ่อครูต้องหล่อขนาดนี้ไอ้เขมันเป็นแม่ไม่รู้เป็นซีรีส์วายตอนแรกคืนนี้ก็ฟ้าไปคุมกันมันเถอะคืนนี้ยังยีกยาวมันมากันแล้วหาผู้อยู่หรือน่ากลัวมากย้อนกลับไปอุบล2553ยัมปีอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษฐานังปัจจุทารามิตติยัมปีอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษฐานังปัจจุทารามิอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษฐานังปัจจุทารามิทุติยัมปีนี้1 ชั่วโมง 17 นาทีเธอทีวีมันไม่มีฉากนี้ปัจจุทารามิที่ฉันเห็นอยู่แล้วฉันรีบเข้ามาตอนเปิดไม่ได้แบบนี้อธิษฐานังปัจจุทารามิตติยัมปีอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษฐานังปัจจุทารามิอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษฐานังปัจจุทารามิทุติยัมปีอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษฐานังปัจจุทารามิตติยัมปีอิมังสัจจะวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิษ
อนโมถอน พุทธถอนทาถอนยะถอน ต้องคำสาปไว้มอนถอนด้วยนะโมพุทธายะยะทา ปู่เป็นสายดำนี่ ณศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ต้องคำสาปทั้งมูลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะยะโมนะพุทโมนะ ชอบความเทียนมากเธอถ่ายยังไงให้เทียนมันสั่นแล้วก็ทำให้เทียนมันนิ่งใช้พัดลมเป่าพ่อใหญ่น้องเขาสิตายบ่มันก็ตายกันทุกคนนั่นล่ะ มันเป็นเรื่องของกรรม แต่ว่าเจ้ากรรมในายเวรของบักน้อยนั่นน่ะมีแต่กูก็ยังเอาบ่อยู่ แม้แต่กูยังเอาไป แต่ อยู่ พ่อใหญ่ก็ซอยเขาบ่ได้ แต่ว่าบ่ต้องห่วงหรอก บักน้อยๆนั่นน่ะ มันยังสิมีอายุยาวเป็นอีก10 ปี โดนกว่ากูอีก นานกว่ากู แต่ อีก กว่าจิวหอดข้าวมันเนาะ ตอนนั้นกูก็คือสิบอยูแล้วล่ะ กว่าจะถึงวันที่อายุ21ก็ไม่อยู่แล้ว ถึงตอนนั้นค่อยสิซอยน้องเขาเอง ถึงตอนนั้นผมจะช่วยน้องเขาเองครูพรันตอนเด็กอะพี่แพทจิ กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว ให้คล้องตัวเป็นหมอถ้ำสายขาว บอกหลายรอบให้เป็นหมอทำสาย คอย ขา ป ว กป้องดูแลหมู่บ้านของเฮา หมอสายดำแบบกู ใส่ดำจริงด้วย ไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นก็จนแม่มึงก็ตายไปคนแล้ว เหมือนกับแม่เธอก็ตายไปคนแล้ว สัญญากับปูว่าสิโบไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรไผเด็ดขาด สัญญาบอพลัน ปู่เป็นสายดำจริงด้วยเพราะกรีดเลือดไงปกติสายขาวเขาจะไม่กรีดเลือดทำอะไรอย่างนี้หรอก คอยสัญญา มาปัจจุบัน ดูเจ้าพร้อมแล้วปะพร้อมแล้วครับไป ย้อนนิดนึง มันมากันแล้ว เหมือนมีคนใส่ชุดไทยๆเหมือนกันสองคนอยู่ข้างหลังแบบยืนนิ่งไม่ขยับอะเหมือนเป็นพวกกับมือซ้ายมือขวา สักเคกาเมจลูเปเอเลสิคณตเตจันทลิกเขวิปาเนอีเปรัตเขจะพาเมตาลุวะละคาเดอันทาวัตถุมิเคเต โอ้โหทำยังไงให้ต้นไม้มันเป่าแบบมีลมพัดวะเก่งมาก ตาลุวะนาเนเอหะ ถ่ายกันจริง เคเตสาธาวิสเมยักขะพันคันพัฒนาติ ต้องเอาพัดลมมาเป่าอ่ะ สารภาพลุมหิยัตวภาวิมาเนติพัตตาสันติเอยังมุนิวรจนังกาดโมเมปุนันโตลักเทกาเมจัโนเป โอเคบทสวดชุมนุมเทวดา พ
อยู่หรือ คนลุก ส่งไอ้เด็กคนนั้นมาให้กูเสียดีๆ แล้วกูจักปล่อยทุกคนไป เด็กคนนั้นไปทำอะไรให้ ปล่อยเขาไปไม่ได้หรอ ไม่ใช่เรื่องที่มึงจักต้องรู้ หากยังคงผูกจิตแค้นก่อคำทำเขียนต่อไป มันจะไม่เป็นผลดีทั้ง มึงหุบปาก คนลุก กูจักทำการอันใดกูไม่ใช่ธุระกงการกระไรของมึง มึงจักยอมส่งมันมาให้กูหรือจักอยากลองดีต่อกูปู่ของมึงทำอะไรกูไม่ได้ เด็กปากไม่สิ้นติ่นน้ำนมเส้นมึง อย่าได้อาจมาต่อกรกับกูเพราะถึงอย่างไร กูจักไม่ยอมรามือจากมันเด็ดขาด กูจักทรมานมันไปจนกว่าจะถึงเวลาที่กูต้องการ มึงฝืนชะตามันไม่ได้ดอก พี่กรีนเล่นทรงพลังมาก กลับมาแล้วเหรือจ๊ะพ่อครู เป็นไงบ้างจ๊ะ เตรียมตัวให้พร้อม หลังจากสวดชุมนุมเทวดากูจะกล่าวอัญเชิญ อันเชิญเทวดาชั้นฟ้าแน่เลย โอ้โหแม่ลำพึงนี่ขนาดไหนเนี่ยว่าเป็นผีเลเวลไหนเนี่ย ไม่มีผีโอ้โหไม่ได้เยอะนะที่ผีเลเวลประมาณนี้ที่แบบจะแบบพลังอำนาจขนาดนี้ส่วนใหญ่ต้องเป็นผีที่แบบก่อนจะเป็นผีต้องเป็นคนเล่นของหรืออะไรมา ข้าพเจ้านายพระเนืองเดชขออัญเชิญอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกๆชาติ เทพเทวดาที่คุ้มครองข้าพเจ้าทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมมา คนลุก 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 พระแม่ธรณีและพระแม่คงคา ขอจงปกปักปกป้องคุ้มครองชีวิตตัวข้าพเจ้า คนที่ข้าพเจ้ารัก ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้า รวมทั้งชีวิตของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ให้ปลอดภัย อย่าได้มีอันตรายใด ๆ มาก้ำกายด้วยเถิด คนสวดมันต้องนับถือศีลแบบว่าอยู่ในธรรมประมาณนึงถึงจะสวดบทอะไรแบบนี้แล้วมีพลังได้ฉันชอบน้องกุมารว้าวอ๋อลงมาเป็นฝนแทนเลิศเนาะลงมาเป็นฝนให้ร้อน เป็นเหมือนน้ำมนต์เธอให้ฟิลลิ่งเหมือนแบบวันด้าบุกแบบธรรมทาชในมาเวลมาก แต่อันนั้นบุกได้ อันนี้บุกไม่สำเร็จ
เรือผีสุดๆจ้ะโอ้โหจะต้านก็ต้องเลือกแลกกับร่างกายเจ็บปวดเหมือนกันนะเลือกกำเดาไหลเลยพวกมึงไปส่งลูกศิษย์กู แล้วไปตรวจตามหมู่บ้านให้รอบๆแฟลต จ้าพ่อครู ทำไม จึงมีไอ้อีอื่นยืนยันมาเสือกกินหนัก จริงๆด้วยมีแบบนี้ลูกสมุนมือซ้ายมือขวาเป็นเหมือนคนใช้ตามสนิท ต้องขอโทษที่เมื่อคืนทำให้พ่อครูลำบากด้วยนะครับ มึงชื่อเข็มใช่ไหม พ่อครูหล่อเกินไปอ่ะ ไม่ไหวละ ใช่ครับ ขยับเข้ามาใกล้ ไปเดี๋ยววะ แม่พี่บอกว่า พ่อครูที่หูทำไมแบบหน้าเนียนขนาดนี้ บอกถ้ามีพ่อครูแบบนี้หมอปลาไม่ดังเลยนะ โอ้ยพ่อครูหล่อเกิน อันนี้แม่พี่บอก ฟังแล้วครับ ๆไอ้ที่สวมอยู่อะเอาออกมา ไม่ต้องถอด บอกให้เอาออกมาเฉย จำได้แน่เลยว่าที่ตัวเองเคยให้ ไอ้เหมือนของปู่ตัวเองแล้วตัวเองก็ต้องมีอีกอันนึงสิ เป็นลาตะกรุดคู่อย่างนี้เหรอ ฉันก็จิ้นได้เรื่อยๆ ตะกรุดคู่ฉันบอกแล้ว ๆ ใช่จริง ๆ ด้วย อย่าบอกนะว่ามีแค่2 อัน มันจะจิ้นไปกว่าเดิม ตะกรุดพ่อใหญ่กู มีแค่2 อันบนโลก พ่อใหญ่เหรอครับ พ่อครูเสกอะเป็นปู่ของพ่อครู เป็นหมอทำเหมือนกันนี่แหละ ตอนเด็กๆ เราเคยมาที่นี่ ใช่แน่ๆเลยอะแล้วพ่อครูเสกก็ช่วยชีวิตเราไว้ ไม่ใช่จ้ะพี่เขาช่วย แล้วตอนนี้พ่อครูเสกอยู่ที่ไหนล่ะครับ
คุณนะครับ ที่ทำให้ผมมีชีวิตมาจนทุกวันนี้ แล้วพ่อแม่ของพ่อครูล่ะครับ เสียมาแล้วแน่เลย เสียไปนานแล้ว ก่อนพ่อใหญ่คุย พ่อครูก็คงผ่านเรื่องลำบากมาเหมือนกันสินะครับ ถอดสร้อยออกมา มันขาดไม่ใช่หรอ ถอดออกมา เดี๋ยวไปซ่อมให้ เดี๋ยวเปลี่ยนสายให้ เดี๋ยวไปซ่อมให้อืมมันขาดก็เลยไปซ่อมให้ จริงๆ เราว่า ของเราน่าจะเสร็จแล้วแหละแค่ไหน ถามจริงยังไม่ลงสีตั้งเยอะ ก็เราออกมาทำตั้งแต่เช้าแล้วนะ ขอบคุณครับพี่ แกวาดเร็วหรือเปล่า ดี แกวาดเร็วเกินอะเข็ม ไหนดูหน่อย เนี่ยดอกบัวนี่ก็สีแปลกๆไหมอะแกว่าไง เราว่าสวยแล้วนะ แต่ว่าน่าจะต้องเพิ่มการเบลนด์ตรงนี้นิดหน่อย อือหือ นี่คือครึ่งวันแกว่าได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยมากอะ พอดีว่าเราเร่งมือสุดๆเลยอะ โห นี่สินะมือของศิลปินเอกนุ่มมากอะ เวอร์อะไรแพรพอไม่ต้องจับมือก็ได้มั้ง จ้ะ ไม่เป็นไรหรอก นี่ ดูภาพของแพรใหม่ดิ สวยมากเลยเนอะ การบาลานซ์สีคือทำได้ดีมากเลยอะแล้วก็รายละเอียดตรงเสื้อผ้าด้วย เข็มก็วิจารณ์ละเอียดมาก นี่ช่วยให้เกรดหน่อยได้ไหมคะอาจารย์ เอาสักเกรด8ดีไหมครับ มันไม่ต้องเป็น A B C เหรอคะอาจารย์ เฮ้ยชานมาพอดีเลย อันนี้ดิ เห็นรูปพี่เข็มวาดยังนู่นสวยมาก รูปนี้ดูละเอียดมากเลยครับ โดยเฉพาะผู้หญิงในรูปใบหน้าดูอ่อนโยนมากเลยครับ เราเอาแบบมาจากรูปของแม่เราอะ ถ้าท่านได้เห็นคงปลื้มใจน่าดูเลยนะครับ ชาญเธอพูดอะไรสะกิดใจทุกครั้ง คุณเขม ไม่ได้อยู่กับคุณแม่แล้วสินะครับ ขอโทษที่ปากพ้อยครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ไม่ชาน เป็นเนิร์ดที่น่ารักอะ แกนี่ก็เวอร์อีกคนนึงแล้วนะ โทษทีอย่าเข็มค่ายนี้มีแต่คนแปลกๆอะ ไม่เป็นไรหรอก จริง
แม่เราก็เสียไปนานแล้ว ผมชาญวิทย์ น่ารัก จิตวิทยาปี 3 ครับ เพิ่งเคยมาค่ายอาสาครั้งแรก ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเข็ม โหทำไมทางการจังเลยอ่ะยินดีที่ได้รู้จักครับ อุ๊ย มีคนไม่โอเคนะ เสร็จยัง แต่ไม่ใช่หึงชาญนะหึงเข็ม สวยมากเลยครับแพร แพรไม่ได้ว่าทั้งหมดหรอกเต นี่ฝีมือคุณศิลปินเอกเข็มจีรา แข่งจีราอ๋อ คนนี้ไงมึง ที่เขาว่าเป็นผู้ชายแต่ชื่อเหมือนผู้หญิงไง บุลลี่ จริงๆ แล้ ถ้าว บอกเป็นทอมก็เชื่อเนี่ย บุลลี่อีกแล้วบุลลี่อีกแล้วบุลลี่อีกแล้ว ยุคนี้แล้ว การวิจารณ์รูปลักษณ์แล้วก็เพศสภาวะของคนอื่นน่ะมันไม่สมควรทำหรือเปล่าครับ จริงจังไปไหมเพื่อนเพราะกูก็แค่ชมเขียนว่าน่ารักเฉยๆอะคิดซะว่าเป็นคำชมนะมึง มีอะไรช่วยก็บอก เฮ้ย ทำอะไรวะ มึงเอามือออกใหญ่เข็มเลยเว้ย มึงลองงั้นเลย เดี๋ยวกูลงไปเช็คบินเรียงตัว เห็นไหมมันมีคนห่วงเข็มอยู่ เฮียอะไรวะน่ะ ไอ้เข็มมันเป็นพระไง แต่ต้องไม่ได้อ่ะ ฮะ นี่เราว่าถ้าพวกเตทำงานกันเสร็จแล้วอะไปช่วยตรงนู้นดีกว่าเนาะ รุ่นพี่เรียกเราอะไปดิ ไปดิ ไปดิ แก๊งนี้เหมือนจะเป็นตัวปัญหาได้ในอนาคตนะสองคนเนี้ยไม่รู้เป็นเพื่อนๆกับเจ้ากรรมที่อยู่ มันทำอะไรมึงบ้าเข็ม เจ้ากรรมที่คอยตามตัวติดเข็มอะผู้ชายอะน้องปังอะหรือเปล่า ทรงอย่างนักเลงไม่แน่จริงนี่หว่า ใครกันแน่ที่ทรงนักเลง เขาแค่มาทักทายอะเจดเราก็ต้องมีเพื่อนใหม่บ้างไหม แล้วนี่ใคร เพื่อนใหม่อีกเหรอ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ถามเองนะครับ จริง ๆ แล้ว ถ้าอยากรู้จักใคร ก็ต้องแนะนำตัวก่อนหรือเปล่า เอ้ากวนตีนละ ใครอยากรู้จักมึง โอ้ย เป็นไรกันอีกเนี่ยนี่ชาญ ปีเดียวกับพวกเรา เด็กจิตวิทยา ส่วนนี้เจดเพื่อนสนิทเราเองอะไหนๆก็มาค่ายเดียวกันแล้วอะ ก็รู้จักกันไว้ก็ดีกว่านะเนอะ ต้องบีบกันแน่เลยอะ มาหนุ่มซ่าเจอฮอตเนิร์ด ค่ายนี้มีแต่คนแปลกๆจริงด้วย สวัสดีล่ำบักพร้าวของดีเมืองอุบลที่กรุงเทพไม่มีนะเว้ยดีจริงพี่บอลหอมมาก ขอบคุณนะครับนานๆทีจะได้นั่งโกงกับเด็กๆ มวนดีนะของครับกับแก้วอีแล่ จ้า อีแล่ จ้า เอากับแก้วมาเพิ่มนะมึงสิเบิร์ดแล้วเนี่ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อันนี้ก็ของดีเมืองอุบลเมียพี่ทำเองพวกผมคงโกงกันจนซอดแจ้งจริงๆพี่แล่ไปนอนก่อนก็ได้พี่ผมเกรงใจเฮ้ยอีแล่มันนอนดึกให้มันเฝ้าอยู่นี่ละเพื่อเรียกไส้มัน จ้าพี่นอนดึก ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่เอามาให้ด้วย แต่ว่าก็อย่าพากันกินเยอะนะ
เห็นว่าพรุ่งนี้จะทำงานกันแต่เช้าใช่ไหม พี่ครับ ชนดีกว่าพี่มาโซเจ พี่วอนนี่แบบว่าเมาแล้วตีเมียแน่เลย เฮ้ยมึงไม่ไปนอนกันบนบ้านดีๆวะ เมื่อนึงมึงเฮ็ดอย่างซอยกูนะกูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินมาให้มึงแท้มึงยังมีหน้ามาสั่งกูอีกบ่ เฮ้ยว่าแล้ว ไม่ได้สั่งก็บอกซื้อเห็นว่ามืออื่นไอ้เห็นงานแต่ มึง เช้า เว่าหลายแล้วกูขามึงผิงซะวะนะ ไอ้หวาน มึงกินแล้วไอ้ จะฆ่าเลยเหรอวะ มึงฝันไม่ป้าเลยปูฝันเฮียอะไร กูเห็นพี่วอนแม่งข้างอย่างกับผีเข้าแม่งตีเมียเป็นกระสอบทรายเลย หรือว่า ตี ผี เมีย เข้า เลยเหรอ นี่พี่วอนไหนน่ะ พี่วอนที่เอาเครื่องมือช่างมาให้เราอะนะ หรือว่าผีเข้า บ้า ไม่ใช่หรอก พี่เขาเป็นคนดีสไตล์ น่ารักด้วยนะ ดิวันก่อนกูเห็นพี่เขาห้ามหมากัดกันที่วัดอ่ะเขายังไม่กล้าตีหมาเลย แล้วเมื่อเช้ากูเห็นเขาปกติดีกับเมียอยู่เลยกูว่ามึงมั่วอะไรไอ้ภู ไม่มีใครเชื่อกูเลย ใครเขาจะไปตีกันต่อหน้าแขกล่ะ หนูยุ่งกับเขาอีกเหรอลูก ถ้าเห็นจริง ๆ อ่ะ ก็ควรบอกผู้ใหญ่ ผู้แกนอนบ้านเขาอ่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะยุ่งแล้วเรื่องความรุนแรงในครอบครัว มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องมึงด้วย หยุด อยู่เฉยๆนั่งลง หนูไปยุ่งร่วงเขาอีกเหรอลูกพูดเรื่องความรุนแรงในครอบครัว มึงทำอะไรกับมึงเนี่ยมึงจะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมวะ มึงอย่าลืมนะเว้ย มึงมาที่นี่เพื่ออะไร รู้แล้วน่าแต่มันไม่รู้ต้องทำยังไงนี่เราไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่อครูเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ย มันจะไปยากอะไรอ่ะ มีแผนอะไรอีกจ๊ะ อ๋อแล้วเอามาทำอาหารให้พ่อครูทาน นี่ครับ คือผมอยากตอบแทนพ่อครูที่ช่วยเปลี่ยนสายสร้อยให้เมื่อวันก่อนนะครับ ลองชิมดูนะครับ ถ้าไม่ชอบ เดี๋ยวผมปรุงให้ใหม่ครับ ชอบความลุ้นอะ เป็นไงครับพ่อครู อร่อยม
มากเลยใช่ไหมครับ งั้นๆนะเก็บทรงกัน ก็พอกินได้อะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มให้มันยุ่งยาก แล้วนี่ยืนจ้องฉันขนาดเนี้ยฉันคงกินลงหรอก เสื้อเลอะก็ไปเปลี่ยนไปแบบ ครับ น่ารักอ่ะ ฉันว่าอร่อย ดูทรงแล้วเนี่ย หมดเกลี้ยงแน่นอน อย่างอื่นไม่หมดนะ สิ่งนี้หมดจ้ะ กินสักเกลี้ยงเลยไหนบอกว่าแค่พอกินได้ไง เราก็ช่างจับผิดเขาเขาก็ต้องมีมีมาดหน่อย พ่อครูครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมเก็บให้เองครับ ฝากด้วยอะไรกัน พ่อครูครับ ผมขอเวลาสักหน่อยได้ไหมครับ มีเวลาว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ค่ายอาสาเขาไม่มีอะไรให้ทำหรอก คือไหนๆพ่อครูเสกก็เคยช่วยผมไว้ ท่านน่าจะทิ้งวิธีแก้คำสาปของผมไว้บ้างนะครับ พ่อครู พอจะรู้อะไรบ้างไหมครับ พ่อใหญ่กูนี่แหละเป็นคนกำชับไว้ ว่าไม่ให้ยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรคนอื่น กูพูดแค่นี้มึงพอเข้าใจนะ พ่อครูช่วยผมเถอะนะครับ นะ ผมขอร้องละ เล่นบทสงสารละ อย่าทำแบบนี้เลย กูช่วยไม่ได้ มึงจะให้กูผิดคำสัญญากับพ่อใหญ่เพื่อมึงเหรอ ก็ถ้าจะผิดมันก็ต้องมีเหตุผลแหละ ครับ เป็นคนรักเก่า ชาติปังก่อนอะไรอย่างนี้ไหม อาจจะฟังดูเห็นแก่ตัว แต่ผมคิดว่าพ่อครูคงทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ที่เห็นคนเดือดร้อน พระนคร 2482 ถ้ามีอายุถึงตอนนี้ก็ 87 ปีสมมติว่าตายเร็วแน่เลยอ่ะ ถูกไหมจริงๆแบบจะมีอายุยืนถึงตอนนี้ยังได้เลยนะ คุณจ๊ะ อยู่ข้างบนนี้จ้ะ เป็นผู้หญิงเข็มชิราชาติที่แล้ว คุณช่วยหาบันไดมาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ คือ ฉันลงไปไม่ได้อะจ้ะ เนี่ย
เขาเร็วโอ้ยหลับแล้วมั้งเนี่ย นี่แมวคุณเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ แมวที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามันติดอยู่บนนั้น นี่คุณปีนไปช่วยแมว จนตัวเองติดอยู่บนต้นไม้ล่ะ ก็มันร้องน่าสงสารมากนี่ค่ะ ฉันก็ห่วงแต่จะช่วยมันจนลืมนึกถึงตัวเองไป คุณเองก็รีบช่วยฉันเหมือนกัน ตอนคุณเงยหน้าขึ้นมา หน้าคุณดูตกใจมากเหมือนกันนะคะ ชอบช่วยคนอื่นก่อนตัวเองเนาะนี่ใส่เหมือนเขียนจิราเลย ขอบคุณนะคะ คุณ พวัตครับ ภาวะ พวัตวงประดิษฐ์ วงประดิษฐ์ คุณเภาวัฒน์วงศ์ประดิษฐ์ชื่อเพราะจังเลยค่ะ อ๋อ ฉันเข็มมิกาจ้ะ เขมิกาภาวัตกับเขมิกาพารันกับเขมจิรา อันนี้คือใครเห็นพ่อครูเห็นหรือว่าอะไร คอยสมหน้าต่างครบทุกบานแล้วได้ป่ะครูเข้าใจอะไร ซ่อมหน้าต่างครบทุก ฉัน บ้านแล้ว คอยไปก่อนเด้อ มือช้ำตบเมีย สวัสดีครับ เห็นกลุ่มควันดำๆตามด้วยอ่ะหรือว่าผีเข้าจริง แม่งข้างอย่างกับผีเข้าไม่ตีเมียเป็นกระสอบทรายเลย หรือว่าผีเข้าจริงไงพ่อครูก็ต้องเห็นด้วยปะ มึงฟังนะ เรื่องมึงอะ ครับ เป็นไม่ได้ไหมครับ พี่วอนเขาจะโดนผีสิงอยู่ มึงคงเห็นไอ้วิญญาณ ไอ้วอนมันคงเข้าไปเก็บอะไรในป่า แล้วผ่านวิญญาณพวกนั้น ที่นี่เราอยู่แบบธรรมชาติอยู่กับวิญญาณเป็นเรื่องปกติ ไม่เป็นไรครับ แสดงว่าวอนไม่ได้โดนผีเข้า แล้วใครโดนผีเข้าอ่ะ มันถึงมีไอวิญญาณมาติด อีเด็ก3 คนนั้นเหรอ เหล่าเรือบ่คืนนี้ไอ้วาสิต่อจากหน้อย แต่ว่าไอ้กันกินเราได้ จะขอกินเหล้าอีกแล้ว พี่วอนครับ พี่วอน สวัสดีครับ พี่ลืมไว้อะครับ ขอบใจมาก มากันหลายคนเลยเนี่ย พวกน้องเตชวนมากินเหล้าเหรอ อ๋อเพราะผมไม่กินเหล้าครับ แต่พวกเตพูดถึงแหนมพี่แรกให้ฟังบ่อยมากเลยอะครับ ก็เลยว่าจะแวะมาขอแบ่งไปกินสักหน่อยอะครับ เนอะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ และ ใช่ใช่ แหนมเหลือปะ นี่รู้จัก แหนมพี่แร่ อ้าวมากินข้าวกัน มา ผมไม่เห็นไอดำๆเลยนะ พูดตามแล้วเหรอคุณเข็มเขาชวนผมครับ ไม่เกี่ยวกับคุณ
อันนี้นะมันส้มแล้ว เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็กินได้เลย ส้มแปลว่าเปรี้ยว ส่วน แล้ว อันนี้ นะ กับอันนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวเอาไว้นอกตู้เย็นแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเอาเข้าตู้เย็นเด้อ โอ้โห พี่ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ ผมเกรงใจได้ค ไม่ รับ เป็นไรพี่ทำเยอะพี่วอนแกชอบกินน่ะนี่เอาไปแบ่งกันกินนะ พี่ได้ครับ ไปโดนอะไรมาเหรอครับ ที่โดนถีบปะ พี่ล้มเฉยๆไม่เป็นไรจ้ะ มึงไม่ต้องไปยุ่งเลยนะไอ้เข็ม พี่แร่เขาอาจจะล้มจริงๆก็ได้ ชัดขนาดนั้นเด็กประถมยังดูออกเลยครับ กูรู้ กูไม่ได้โง่ปะจะถึงพี่วอนเขาจะตีเมียจริงๆมันก็เรื่องของเขาปะ แล้วถ้าเขาโดนสิงจริงๆอะ โดนสิงอะไรครับ สิงหาคม สิงห์บุรีมั้ง สิง มึงก็อีกคนไอ้เข็ม สิงเสริงเลยมึง ถึงบ้านพ่อครูแล้วอะนี่ชาญตามมาทำไมเนี่ย นี่จะกลับไปบ้านป้าแก้วไม่ใช่หรอฮู้กลับทางนู้นเลยทางเดิม เดี๋ยวเราสองคนน่าจะต้องรีบไปแล้วอะไว้เจอกันนะป้าเจ็ดมึงรีบกลับบ้านเนาะไปรีบ อ่ะพ่อหนุ่มฮอตเนยที่สงสัยตอบไปลูก ช่วยถามคำถามแทนคนดูด้วย เฮ้ยอ้วนเบาๆแน่วะมึงตายอดตายอยากไม่ได้ใส่วันนี้ โอ้ย โดนเถื่ออ้าย โดนนี่ยังวะกูเห็นมึงกินทุกมือเลยนี่กูถามอีหลีนะมึงเครียดบ่ดิมึงมีปัญหาอย่าง คนยังข่อยเนี่ย มันสิไปมีปัญหาอย่างไรใช้ อีแหล่เมียมึงอ่ะยังหากันดีอยู่ปะ ก็ฮักกันดี มีปัญหาอย่างไร บ่มีปัญหาเนี่ยนะผัวเมียกันเนี่ยนะทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดา กูก็อีแก้วทะเลาะกันบ่อยเลยแต่ห้องผสมควรตบตีเด้ อ้ายคนยังข่อย มันสิไปตบตีอหย่างอีแลมันผู้ใดน่ะ เฮ้ย เราน่ะ มาได้เด้ คือป้าแก้วให้มาตามนะครับ ผมหมายถึงป้าแก้วที่เป็นแฟนลุงชัยอะครับ ที่ป้าแก้วคนที่ให้ผมใจดีมาก ลุงเข้าใจแล้วจะลุงไปขอบใจหลายเด้อพี่หลอกปะ เมียพี่บอก แกให้มาฟ้องลุงชัยเหรอ ฟ้องอะไรครับ
ผมไม่เข้าใจเลยครับ เมียกูบอกมึงเหรอว่ากูตีมัน เอ้ยบักบอนมึงใจเย็นมึงสิเป็นร่วมกับเด็กมันอย่างวะมันบอกเรื่องเลยเนี่ยอีเหล่าเลย ที่เจ้าเอิญข่อยมาถึงนี่แปลว่าเจ้าเขาคางอีแล่มันเห็นปะ เฮ้ยบักบอนเอาบักฆ่าดิ ฮะ จริงเหรอ แล้วพี่วอนเขาเป็นยังไงบ้างอะโอเคดึกขนาดนี้มึงจะไปไหนวะไอ้เข็ม ชาญโทรมา ชาญเล่าเรื่องพี่วอนให้ลุงชัยฟัง ลุงแกก็เลยไปเตือนเขา แล้วทีนี้พี่วอนก็เลยโกรธคิดว่าพี่แรกเขาเอาเรื่องเขาไปฟ้อง ตอนเนี้ยพี่วอนเขาเมาเดินกลับบ้านไปแล้วอะเพราะกลัวพี่แรกเขาโดนทำร้ายอะเชี่ยนี่มึงไปแลกเบอร์กับไอ้ชาญมาตอนไหนวะ โอ้ย ฟังมาตั้งนานจับประเด็นได้แค่นี้เหรอ มันไม่ใช่พอยเลยนะเจดโทษทีกูก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา ตกลงหนูห่วงไหมลูก แต่ถ้ามึงจะไป กูไปด้วย แล้วเขาก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านเธอก็จะออกมันเป็นกับดักปะเนี่ยผีรอเล่นอยู่ปะเนี่ยกลางคืนเป็นเวลาเมืองผีฉันน่าจะผิดสำเนียง กลางคืนเป็นกลางวันเมืองผีกลางวันเป็นกลางคืนเมืองผีถ้าจะปราบผีต้องปราบตอนกลางวันอีแล่มึงอยู่สาย ไอ้วอนกินเหล้าไหมอีกแล้วเตี้ย อย่ามาอยู่กับกู ขอเลยนะลูก ปล่อย ไอ้วอน ปล่อยกู มันเป็นอย่างนี้นะก็เลือกนิสัยไม่ได้ฆ่ามัน มึง ซะ ว่าออกมาดักกันเนาะ เสียงใครอ่ะ กูสิเฮ็ดให้มึงไปฟ้องผู้ใดบ่ได้อีกเลย ไอ้วอน เบิ่ง อย่าเห็นนะ ปล่อยกู อย่ามาเสือกเรื่องของพวกกู ฆ่ามันให้หมด ฆ่ามันให้หมด กูจะฆ่ามันให้หมด ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามั เสีย น งใครอ่ะ ฆ่ามัน ไม่ใช่ลำพึงอ่ะ ลุงทำอะไรครับลุงเขาเปล่าผีนี่เขาบอกว่าลุงไม่ทำอย่างนั้นเขาจะไม่เขาจะ เสาถอยไหนเสาถอดผีไม่ได้เข่าบอกวอนหรอก ผีไม่ได้เข้าวอน ผีเข้าพี่แร่เหรอ คนที่ถูกสิงคืออินนี่ ก็คือที่พี่วอนมีไอ้ดำๆก็คือสิ่งพี่แร่ มึง เฮ้ยกลับมา กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดอีแร่มันเก่งนะ อดทนมึงมาได้ตั้งนาน วอนพี่ได้ครับพวกผมกลับมาแล้วครับ มีอะไรกินไหมครับ
หิวข้าวพี่ มีข้าวกินไหมพี่ โดนเจาะหมดแน่เลยพูดนะ ขับวนอยู่ที่เดิม มีอะไรเหรอเจดมึงลองมองแมพรอบดิจริงๆเราผ่านกอไผ่นี่มันตั้งหลายรอบแล้วนี่เราโดนเล่นแล้วไง ไอ้เข็ม โอ้ย เข็ม โอ้โห เอาอีก3 คนนี้โดนจับจริงด้วย เลือกเอาเสียสิว่ามึงจะช่วยใคร โอ้ยผีฉลาด แม่ลำพึงฉลาด คือสร้าง2 สถานการณ์ขึ้นมาให้เรียกว่าต้องช่วยใครสักคนหนึ่ง และอย่าให้เด็กสิเลย ให้ขอโทษ เพราะครูรักคนในหมู่บ้านน่ะต้องช่วยคนในหมู่บ้านก่อนแน่เลยอะ อีแรกของมึง มันไม่อยู่แล้ว และอย่าอย่า เป็นผีคนละยุคไง จุดไม่ขีดไม่ค่อยเป็น มึงเลือกมาที่นี่ แสดงว่าแม่นายคงได้ตัวไอ้เด็กนั่นแล้วละสิ มึงออกจากร่างอีแรกไปซะ แม่นาย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง อีแร่มันอยากฆ่าไอ้ผัวเวรนี่มาตั้งนานแล้ว กูก็แค่สนองมัน มันก็เรื่องของเขา มึงอย่ายุ่ง มึงอย่าก่อเวรก่อกรรมที่ไม่ได้เกี่ยวกับมึง แล้วไอ้พวกที่มันก่อเวรกับแม่นายของกูเล่า มันได้รับกรรมบ้างหรือ พวกที่เป็นแบบมือขวามือซ้ายมาเฮียที่เห็นใส่ชุด คนใช้อยู่ข้าง นี่มันเป็นความต้องการของอีแร่ มึงก็มายุ่งไม่ได้ดอก พี่แร่ครับ มึงอย่าดูถูกกูกับลูกศิษย์กูนะ ๆ เจดแสดงว่าเจดกับเข็มรอดมาได้ แข็มบักเจดได้ยินกูบ่พอคู่ซอยเข็มนะมึงฟังกูเด้อ มึงต้องซอยมันให้ได้ เป็นอย่างวอจริงๆอะ บ่มีเวลาแล้ว กูสิให้มึงเห็นผีได้จะข้าว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับมึง จะช่วยให้มองเห็นผีได้และที่เหลืออยู่กับเธอ แล้วทำไมไม่ให้น้องกุมารช่วยอ่ะ พี่เกดสู้ ทำไมต้องให้พี่เจดช่วย
อ๋อเพราะไม่อยากผิดสัญญาที่ไปช่วยเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้เข็มเข็มเป็นไรไหมเนี่ย อุ๊ยเขาก็มีเจ้ากรรมอีกคนนึงมาปกป้องเขตอยู่เหมือนกัน เชี่ย ใครวะ พี่เจดทางนี้มาแล้ว ท้อง เฮ้ย เข็ม เร็ว อีแหละคันมึงได้ยินเสียงกู มึงยางน้ำเสียงกูมาลางนี่ล่อมึงอยู่ อีแรงมันไม่กลับมาแล้ว ใครจะอยากอยู่ อยู่กับผัวที่เป็นหนี้วันกินแล้วซ้อมแต่เมีย อยู่ไปก็เหมือนตาย มึงกลับมาสายอีแหละ ไม่เห็นเรื่องของมึงให้มันแล้ว อย่ายืมมือผีฝางนั่งไม่ตัวใดไม่ให้แทน เพราะคนบางทีก็ชอบยืมมือผีให้มาจัดการปัญหาของตัวเองเนาะเขากำลังเปรียบเทียบในประเด็นแบบนั้น ตาลปตังทิสวาสพเพยขาตลาปฏิ โอ้ยผีนี่นั่นเอง ดูเป็นมือขวามือซ้ายของไม่ได้ สั รำ พ พึ เพ ง ทว่าปีศาจเจวะอลาวกาทโยปิยะ แม่นายกูไม่ปล่อยมึงไว้ดอก ทิสวาสพเพยอลาวกาทโยปิยะเทวะอลาวกาทิสวาสพเพยขา แม่แม่นี่แม่แม่แม่ไอ้พี่เข็มไอ้ขอโทษ นึกว่าเขตจะมาช่วยพี่ชาญ จบว่าผิดอย่างเลย พี่เจดมาช่วยก่อน ยกโทษให้อายนะต่อไปนี้อายจะเลิกเราแล้วก็ตั้งใจเก็บเงินใส่นี่อภัยให้อายนะฮะ ไม่จริงหรอก คนพูดว่าจะเลิก แม่ เล่า ก็ อ่ะ ขอโทษคือกันเด้อ ไม่เรื่องง่ายๆหรอก ติดนิสัยไปแล้ว ขอบคุณนะครับ ที่พี่แรกกับพี่วอนกลับมารักกันได้เนี่ยเพราะพ่อครูเลยครับ มึงอย่าเพิ่งตัดสิน มันไม่ง่ายขนาดนั้น หมายความว่าไงเหรอครับ ไอ้เจดมึงปลุกลุงไซแล้วจัดการให้เรียบร้อย จ้ะพ่อครู ตามกูมา พ่อครูครับ ที่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินคู่พี่วอนกับพี่แร่นี่คือยังไงเหรอครับ ถึงมันจะให้อภัย มันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้หรอก แต่พี่วอนเขาก็สัญญาแล้วนี่ครับ สัญญา ไม่ได้หมายความว่ามันจะแก้ไขได้จริง แต่เขาก็น่าจะกำลังพยายามกันอยู่นะครับ ยังไงเขาสองคนก็รักกันอยู่นี่ ๆ ฟังนะเข็ม แค
ค่ความรักอย่างเดียว มันไม่ได้มากพอให้อยู่ด้วยกันง่ายๆหรอก ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปัญหา จะอยู่ด้วยกันไปทำไม มันกำลังสั่นคลอนความเชื่อในตัวเคนแต่สิ่งที่พ่อครูพูดโคตรจะแบบเหมือนชาติที่แล้วหรือชาติก่อนๆหรือจะเป็นเรื่องของลำพึงก็ได้ พ่อครูครับโดยที่พ่อครูยอมช่วยพี่วอนกับพี่แร่แต่ไม่ยอมช่วยผม เพียงแค่เพราะว่าผมไม่ใช่คนของหมู่บ้านนี้เหรอครับ หน้าที่กูคือดูแลคนในหมู่บ้าน ผมเป็นคนนอก เข้าใจแล้วครับ แต่ไง ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ สะดุดเลยสะดุดรักหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่สะดุด ห้ามโดนตัว ขอโทษครับ ยกขายกขา โอ้ย เอาพอนะ ค่อย บนประตูหรือว่าประตู ๆไปทำอะไรกันมาเนี่ย ค่อยๆไปเฮ็ดอีหยังก็ไม่ได้อ้าย เรื่องนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้นะไอ้เอกชาตินี่มันพักก่อน เสร็จเดี๋ยวลุงสิให้บัก3 นุ่มนั่นนะ อย่าไปพักบางอื่นก่อน ขอบใจหลายแต่ลุง เห็นใจเขาเหรอ เองบอกต้องห่วง มันบอกเป็นหยังดอก โอ้ยพอจะเป็นห่วงมันเฮ็ดอย่างล่ะ มันเป็นยุงเรื่องของพระเจ้าเอง ใส่ตาเป็นห่วงชัดจนทุกคนสนใจ เอาละสาววายทำงานละ นี่สาววายก็เหมือนนะ ทั้งคุณแม่เมียพ่อชัย แล้วก็น้องผู้หญิง2 คน แบบตุ้มกลิ่มจิ้นอยู่ สวัสดีเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ เ
มันมาลาบอกว่าจะเข้าไปทำงานในเมืองสักพักหนึ่งหาเงินใช้หนี้น่าจะต้องหายใจแรกมันสักพักหนึ่งเห็นไหมล่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสรุปผีที่เขาแหละคือเจ้ากรรมนายเวรของไอ้เข็มแม่นบอก ไม่ใช่ เป็นลูกน้อง มันส่งผีบริวารมาทำร้ายคนในหมู่บ้านขอโทษครับผีมันก็แค่เร่งเจตจำนงร้ายให้แสดงตัวยังไงสักวันไอวอนกับไอแร่มันก็ต้องเกิดเรื่องกันอยู่ดีพ่อครูหมายถึงมึงไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ใช่ความผิดมึงพ่อครูอยู่ต่อหน้าเพื่อนมึงเนี่ยไม่ต้องพูดอีสานก็ได้ครับคือพ่อครูพอมีวิธีทำให้ผมเห็นผีเหมือนเมื่อคืนอีกไหมครับ ผมยังอยากซัดกับผีต่ออยู่เลยเธอจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะเหรอจ๊ะต่อยผีไปเลยไหมเผื่อทำแบบนั้นพ่อกับแม่มึงได้ซัดกูพอดีเมื่อคืนมีผีที่ไหนโผล่มาช่วยเข็มด้วยไม่รู้ครับเห็นแวบๆเหมือนจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีกากีไอ้เข็มมึงเคยเห็นปะคนนี้แหละที่โผล่มาให้เห็นบ่อยๆอ่ะเจ้ากรรมสอนเจ้ากรรมบ้านพ่อครูไม่น่าจะขึ้นง่ายๆนะน่าจะมีแบบพวกแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่อะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าที่เจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางไม่น่าจะยอมไม่เข้านะงงมากแต่ไม่ได้เขามีตะกุดห้องนี้เลยห้องพระเล็กจะใช้พระแก้วมรกตตั้งไม่เจอกันนานเลยนะที่วัดพอวัดพ่อ
ครูรู้จักกับผีตนนั้นเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องของ ก็พ่อครูพูดว่าเขาไม่ใช่เขมิกาอีกแล้ว เขาคือผมใช่ไหมครับ มึงเห็นในป้ายห้ามเข้านั้นป่ะ จริงๆเมื่อก่อนมันเป็นจุดชมวิวนะเว้ย เรามาแคมปิ้งดูดาวกันหน่อยป้านี่อาหารปืนยาวครับผม เต้เสร็จยังอ่ะ เกดไปช่วยลุงชัยเกียนคนในหมู่บ้านออกมาให้หมด เราจะแบ่งกลุ่มกันไปตามหาเตกรภูให้เจอก่อนเที่ยง ทำไมต้องก่อนเที่ยงวะ เพราะว่าถ้าหาถึงเที่ยงแล้วยังไม่เจอแปลว่าเป็นศพละ โอเคครับมา EP นี้นะฮะหูรายละเอียดเยอะดีเทลเยอะนะครับผมก็นั่นแหละความสัมพันธ์ของพ่อครูกับเขมจริงๆยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้หวานอะไรมากมายเนาะมันเป็นการปูแบ็กกราวด์เรื่อง EP ก่อนเนี่ยปูเกริ่นตัวละครว่าตัวละครเจอกับอะไรมา EP นี้พี่อาจจะปูแบ็กกราวด์ในอดีตนะเพิ่มเติมเข้ามารวมถึงปูตัวละครใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยเตกรภูนี่เป็นตัวละครที่น่าจะเป็นสร้างปัญหาในเรื่องเหมือนที่พี่แอมบอกเนาะก็ EP หน้าเนี่ยสร้างปัญหาให้เห็นแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าปัญหาเขาไปก่อนน่าจะแบบน่าจะไปฉี่ที่ไหนสักที่นึงและเป็นที่ของเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าหรือเป็นแบบผีสางนางไม้ทำให้โดนทำร้ายได้นะฮะพูดถึงฉากเด็ดๆดีกว่านะผมฉากตอนที่เปิดเรื่องมาเนี่ยก็คือฉากที่รำพึงปะทะกับตัวของพ่อครูพารันนะฮะก็จะเห็นว่าเขาย้อนกลับไปในอดีตว่าจริงๆแล้วเนี่ยปู่ของพารันเนี่ยเคยจะปกป้องตัวของเข็มจิราละแล้วก็สู้ไม่ได้แพ้นะผมโหกระอักเป็นเลือดออกมาเป็นคุณใสของแล้วก็จะเห็นเขามีการกรีดเลือดลงขันเนาะก็เป็นวิธีของสายดำเนาะก็คือพอเป็นสายดำเนี่ยก็เปรียบเทียบว่าเขามีความเป็นอวิชชาอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเตือนหลานเขาว่าขณะฉันเป็นสายดำแต่ฉันสู้เขาไม่ได้หรอกไอ้ผีตัวนี้มันเก่งมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะเจ้าอย่าไปยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรคนนี้เลยแล้วอีกอย่างนึงก็คืออยากให้เจ้าเป็นสายขาวปู่เกริ่นมานิดนึงแสดงว่าการจะชนะตัวของผีตนนี้ได้เนี่ยคิดว่าในมุมของพี่แฮมนะคือสายขาวก็เป็นสายที่ดีมากๆถูกไหมฮะแต่เป็นสายขาวเป็นสายปกป้องและป้องกันมันไม่ใช่สายโจมตีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นสายขาวของพ่อครูพารันเนี่ยมันอาจจะแบบได้แค่เหมือนไล่ป้องกันขับไล่แต่ไม่สามารถที่จะกำจัดหรือทำลายผีที่มาจองเวรได้เพราะพวกผีจองเวรอาจจะมีพละกำลังที่มากกว่าการแค่ขับไล่แล้วจะไปอะไรเงี้ยมันอาจจะไล่ได้แต่สุดท้ายเขากลับมาอยู่ดีอะไรเงี้ยมันไม่สามารถจะทำลายวิญญาณเขาได้ซึ่งการจะทำลายวิญญาณเขาอาจจะต้องเป็นสายดำเนาะซึ่งตัวของปู่เองก็จะบอกว่าการเป็นสายดำของฉันเนี่ยมันยังสู้ไม่ได้เลยก็กลัวหลานจะเป็นปัญหาแล้วก็อยากจะให้หลานเนี่ยครองตนอยู่ในสายขาวมากกว่าแม้หลานจะบอกว่าอนาคตถ้าปู่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวหลานจะเป็นคนยื่นมือไปช่วยน้องเข็มจิราคนนี้เองเนาะก็เขาช่วยตั้งแต่เด็กแล้วนะอุตส่าห์ให้ตะกรุดไปตอนนั้นปกป้องก็คือช่วยเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าผูกพันแต่การที่หลานอยากจะช่วยคนนี้มันมีความผูกพันในอดีตเกิดขึ้นมาก่อนนะนั่นคือการที่พารันกับตัวของเข็มเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนในชาติที่แล้วปี2482ถือว่าอายุไม่ได้ยืนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย2482เนี่ยถ้ามีอายุถึงปัจจุบันก็คือ87ปีแสดงว่าการที่จะมาเกิดเป็นเด็กอายุ20กับ30ได้เนี่ยแสดงว่าก็ต้องตายกันตั้งแต่อายุมาสัก30-40อะไรอย่างนี้ก็คืออายุไม่ได้ยืนมากทีนี้พอกลับไป2482ก็จะเห็นว่าพวัตหรือพารันเนี่ยเคยเจอกับเขมจิราก็คือเขมิกาเป็นผู้หญิงในอดีตนะฮะแล้วก็เปิดตัวละครใหม่อย่างน้องปันก็คือจริงๆไม่ได้ตัวละครใหม่เป็นตัวละครที่เป็นเกิดในยุคเดียวกันเพราะว่าเขาพูดว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะวัดนะก็คือพวัตเนาะก็แสดงว่ามันเหมือนที่พี่แฮมเดาว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นผีที่น่าจะอยู่ในปีเนี่ยช่วง2482เนี่ยเป็นผีที่รักนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าชอบพอกับตัวของเขมิกาเนาะเพราะฉะนั้นก็คือแสดงว่าการที่เขาชอบพอกับเขมิกาเนี่ยมันเป็นว่าเขาอาจจะไม่ได้สมหวังในความรักก็ได้และต้นเหตุของการที่ไม่สมหวังส่วนหนึ่งอาจจะมาจากภวัตก็ได้แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเคยเกิดเหตุอะไรกันในชาตินั้นทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยเกลียดภวัตมากๆไม่แน่ใจว่าเกลียดภวัตเพราะได้เป็นคนรักของคนที่เขาชอบหรือเปล่าหรือเกลียดภวัตในแง่อื่นๆอีกนะครับผมดูจะเป็นผีที่จองเวรนิดนึงแล้วก็เกลียดภวัตเอามากๆก็คือพารันในปัจจุบันแต่ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะชอบพอกับเข็มเพราะเขาจะไม่ทำร้ายเข็มจิราเลยนะครับผมก็เลยเป็นผีที่เหมือนเราว่ามันน่าจะเป็นผีที่มันเกิดจากคำสัญญาเลยไม่ไปเกิดสักทีเป็นความผูกพันหรือความผูกมัดตัวเองบางอย่างเช่นขอให้ชาติหน้าฉันใดขอให้ได้คู่กับเขมิกาอีกอะไรแบบนี้ก็ทำให้ตัวเขาเองยังอยู่ผูกติดกับตัวเข็มจิราอยู่นะฮะแม้เขมิกาจะกลับมาเกิดใหม่แล้วตัวเองก็ยังผูกติดกับวิญญาณดวงนี้อยู่แต่ก็รู้แหละว่าพ่อครูพารันเห็นอดีตเพราะว่าเขาแนะนำตัวเขาว่าเป็นวัดและเขาเรียกว่าวัดแล้วก็เขาเรียกว่าวัดเลยก็แสดงว่าเขารู้แหละว่าตัวของพ่อครูเห็นเขารวมถึงตัวอย่างในตอนต่อไปเนี่ยพ่อครูพูดบอกว่าเหมือนแบบเขาไม่ใช่เขมิกาอีกต่อไปแล้วก็แสดงว่าพ่อครูน่าจะมองเห็นอดีตแน่ๆแต่พ่อครูอาจจะไม่เห็นอดีตไปถึงขั้นที่ว่ารู้ว่ารำพึงเป็นใครแต่เห็นอดีตชาติของตนว่าทำไมตัวเองถึงอยากจะช่วยเด็กคนนี้เพราะตัวเองผูกพันกับตัวของ
เด็กคนนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเลยพร้อมที่จะช่วยหรือแบบมันมีใจอยากจะช่วยเข็มจีราอยู่เพราะว่าผูกพันต่อกันตัวเองได้เห็นอดีตมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็สัญญากับปู่ว่าเราจะอยู่ในสายขาวเราจะปกป้องคนในหมู่บ้านเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจ้ากรรมในายเวรของคนอื่นคำสัญญาของปู่ก็มีพลังเหมือนกันแต่ความต้องการลึกๆตั้งแต่แรกที่พูดออกไปว่าเดี๋ยวอนาคตผมขอปกป้องเด็กคนนี้เองมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาก็มีคำสัญญาตรงนั้นอยู่เพราะเขาผูกพันกับตัวของเข็มจีรามาตั้งแต่อดีตปางก่อนเนาะก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพ่อครูจะยังไงแต่ก็ดูทรงก็คงต้องช่วยแหละนะด้วยความเห็นใจของพ่อครูนะผมก็คงหนีไม่รอดที่แน่พอเราเห็นแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีวิญญาณอยู่สองคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือตัวที่คนที่ผูกพันกับตัวของเข็มจีรามานั่นคือวิญญาณผู้ชายที่ใส่ชุดสีกากีเนาะน้องปานเล่นแล้วก็อีกคนนึงก็คือรำพึงแต่รำพึงอาจจะไม่ได้มีความแค้นต่อเข็มจีราโดยตรงก็ได้นะแต่เป็นความแค้นหรือเป็นคำสาปของต้นตระกูลก็ได้อาจจะเป็นตั้งแต่ต้นตระกูลที่ผ่านมาเลยพี่แฮมขอโยงไปตอนท้ายนิดนึงตอนที่เขาไปช่วยบ้านของวอนแล้วก็พี่แร่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ขับปั่นจักรยานกลับบ้านกันเนี่ยแล้วเขาพูดถึงว่าคนบางคนมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกเพราะคำสัญญาไปแค่คำลมปากเนาะบางครั้งคำสัญญาที่มันพูดออกไปแล้วแต่มันทำไม่ได้จริงเนาะบางทีความรักต่อให้รักกันแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ความรักมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้หรือมันจะไปรอดได้หากมันมีอุปสรรคที่มันใหญ่กว่านั้นคือเขาพยายามจะพูดในประโยคที่มันเหมือนกับว่ากำลังจะโยมไปกับเรื่องต่างๆเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญสิ่งที่ตัวของพรันพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่าโยนไปเรื่องของตัวของรำพึงก็ได้รำพึงอาจจะรู้สึกว่าเคยมีคำสัญญาอะไรมาหรือมีคำมั่นอะไรมากับต้นตระกูลของเข็มจีราก็ได้ว่าจะทำสิ่งนั้นหรือไม่ทำสิ่งนั้นหรือได้รับความบอกกล่าวว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้ฉันสัญญาว่าจะทำให้แต่ไม่ได้รับสิ่งนั้นมาก็ได้เพราะว่าความรักที่แม่รำพึงมีต่อใครสักคนหนึ่งในอดีตมันไม่มากพอก็ได้มันอาจจะเป็นพี่สมชายเต่าสมชายเข็มกลัดในตัวอย่างก็ได้อาจจะเป็นคนรักของแม่รำพึงแต่แม่รำพึงเป็นแค่บ่าวเป็นคนใช้ก็ได้แต่มันก็จะมีคนใช้กลุ่มหนึ่งเรียกแม่รำพึงว่าแม่นายอาจจะเป็นทรงแบบเมียน้อยอะไรเงี้ยไม่รับความรักหรือว่าจะเป็นคนที่ถูกกลั่นแกล้งก็ได้มันทำให้แม่รำพึงมีความแค้นต่อผู้ชายคนนี้มากเลยสาปตระกูลนี้ว่าเพราะเขาไม่เชื่อในคำสัญญาอีกแล้วไงเพราะฉะนั้นเขาเลยสาปตระกูลนี้ว่าหากมีลูกชายมีอะไรก็ขอให้ไม่ได้เกิดอีกเลยก็คือเกลียดผู้ชายบ้านนี้มากๆมันอาจจะเป็นฟิลแบบนั้นแต่เรารู้สึกว่าการที่แม่รำพึงมีลูกน้องหลายคนที่เป็นเหมือนกับว่าคนใช้เนี่ยมันจะมีบ่าวที่มาเข้าพี่แร่เนาะก็เลยคิดว่าเขาก็น่าจะแบบมีวิญญาณที่เป็นเหมือนกับบ่าวคนใช้ในยุคสมัยนั้นที่เขาตายเป็นคนใช้คนสนิทแล้วก็ยังตามเลยเป็นวิญญาณที่ติดตามกันมาอยู่แล้วก็ยังอยู่มาเป็นวิญญาณลูกน้องมันด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ความเจ็บช้ำของแม่นายก็คือแม่รำพึงนั่นเองก็เลยรู้สึกว่าแกไม่รู้หรอกว่าแม่รำพึงเจ็บช้ำอะไรขนาดไหนมาบ้างแล้วก็ไม่เคยเชื่อในคำสัญญาและวิญญาณเหล่านี้ก็พร้อมจะเชียร์ให้คนรู้สึกว่าหากคนไหนที่มันมีรอยร้าวต่อกันหรือคนไหนที่มันรู้สึกว่าทำไม่ดีต่อกันอยู่แล้วก็แค่มาเป็นตัวเร่งให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเร็วขึ้นผ่านการสิงสู่เนาะก็เลยวิญญาณของลูกน้องของแม่รำพึงก็เลยมาสิงแม่พี่แร่วันนี้เพื่อจะให้พี่แร่เนี่ยรีบฆ่าสามีตัวเองเร็วขึ้นลึกๆมันอยากจะเหมือนเกลียดสามีก็คือตัวการเข้าสิงมันทำให้ไปกระตุ้นต่อมตรงนั้นมากยิ่งขึ้นเนาะทำให้พี่แร่หรือวิญญาณของพี่แร่หลุดออกจากร่างไปแล้วก็เข้ามาคอนโทรลแทนก็เลยเหมือนกับที่พ่อครูบอกว่าแร่อย่ายืมวิญญาณคนอื่นมาใช้ล้างแค้นในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกหรือใช้กับสิ่งที่ตัวเองแบบว่าอยากต้องแบบมีความต้องการอีกเลยอะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นการเปรียบเปรยว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเวลามีความต้องการอะไรก็เหมือนโดนผีสิงบางทีเราก็อยากจะให้ผีตัวนั้นเข้ามาสิงเราจนเราบอกว่าทำอะไรที่มันสุดโต่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนหรือมันอยู่ในลึกๆในใจที่เราไม่เคยแสดงความปรารถนามันออกมาหรือไม่กล้าที่แสดงออกมาก็เหมือนกับพี่แร่ยอมให้ผีมาสิงตัวเองแล้วปล่อยสิ่งที่จิตใต้สำนึกอยากทำมาตลอดอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็ไล่ผีไปแล้วก็พี่แร่กลับเข้ามาร่างได้ก็เลยคุยกับพี่วอนเนาะว่าพี่วอนก็สัญญาว่าจะไปหาเงินมาใช้หนี้จะไม่กินเหล้าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แต่คำสัญญาก็เหมือนที่พ่อครูพรันบอกว่ามันไม่ทำได้ง่ายๆความไม่ง่ายนั้นคือการที่ว่าความรักไม่อาจจะเหนี่ยวรั้งไว้ได้เห็นไหมสุดท้ายเขาก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีเขาไปทำงานในเมืองแล้วส่งเงินให้กับแร่และการอยู่ด้วยกันกับแร่ตอนเนี้ยถ้าเขายังมีนิสัยกินเหล้าไม่เลิกกันง่ายๆสุดท้ายก็จะกลายเป็นเรื่องทะเลาะและบานปลายอยู่ดีมันก็ทำให้เห็นว่าสัจธรรมคือความรักมันไม่ได้จีรังและความรักมันไม่ได้ทำให้คนสองคนจะกอดกันได้ขนาดนั้นคงไม่ต่างกันในอดีตของพวกเขาก็ได้นะที่ความรักไม่อาจทำให้พวกเขาอยู่ด้วยกันได้ทำให้พวกเขาต้องแยกจากกันจนถึงชาตินี้เช่นเดียวกับแม่รำพึงเหมือนกันว่าความรักก็ไม่อาจจะทำให้ทุกอย่างอยู่ด้วยกันได้คำสัญญาก็เป็นเพียงแค่ลมปากก็ได้แล้วว่าเรื่องพยายามจะสื่อไปในเชิงแบบนั้นนะฮะโอเคทีนี้ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาคือเรื่องของชาญเนาะชาญเป็นเด็กที่สงสัยฮอตเนิร์ดมีความมาทำความรู้จักเนาะกับตัวของเพื่อนๆหลายๆคนมีทั้งทุกคนเลย
แต่ก็อย่างหนึ่งที่สำคัญคือเป็นการแนะนำตัวกันครั้งแรกเนาะระหว่างตัวของเข็มจิรานะครับกับตัวของชาญแล้วก็แอบมีคนห่วงมีคนหึงนิดนึงนะรีบลงมาขวางก่อนเลยนะนั่นก็คือตัวของเจดนั่นเองแต่ตอนจบเนี่ยเจดตอนที่ช่วยชาญเนี่ยจากการที่โดนผีทำร้ายเนี่ยมาฟังที่บ้านเนี่ยมันก็มีมวลไงเนี่ยสาววายยืนกันเต็มเลยเพื่อนผู้หญิง2 คนกับเมียของพี่ชัยเนี่ยแบบอะไรอะทำไมสายตาต้องวอนแบบนั้นแอบจิ้นอยู่นะดูซีรีส์วายบ่อยอยู่เมียพี่ชัย อ่ะก็เป็นไปได้นะครับผมก็คือรู้สึกอ่ะสัญญาณผู้หญิงมันจับอารมณ์ในพวกนี้ได้ดีกว่าอยู่แล้วสาววายมันจับได้เก่งกว่าหนุ่มวายก็จับได้เก่งเหมือนกันแต่แค่ผู้ชายทั่วไปอย่างพี่ชายเขาดูไม่ออก นั่นแหละก็มีความสายตาแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยตัวชาญอะไรอย่างเงี้ยจนเพื่อนๆจับได้ประมาณนั้นนะโอเคกลับมาที่เรื่องของเข็มกับตัวของพ่อครูนะฮะผมก็เราจะเห็นว่าพ่อครูเนี่ยกับแม่รำพึงเนี่ยเวลาซัดกันเนี่ยแม่รำพึงดูเก่งกว่ามากนะและพ่อครูก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่สามารถจะชนะแม่รำพึงได้ง่ายแม้จะอัญเชิญเทวดานะบทสวดชุมนุมเทวดาแล้วก็อัญเชิญเทวดาทุกชั้นฟ้าลงมาช่วยแต่ก็ไม่ได้ง่ายเลยที่จะปราบตัวของแม่รำพึงได้แล้วแม่รำพึงก็เป็นผีที่ฉลาดด้วยไม่ได้เป็นผีที่โง่นะครับผมสามารถสร้าง2 สถานการณ์ในเวลาเดียวกันเพื่อให้เดือดร้อนว่าพารันเธอจะช่วยใครช่วยคนในหมู่บ้านหรือจะช่วยเข็มจิราสร้าง2 สถานการณ์ขึ้นมาพารันก็เลยเชื่อมั่นในตัวเจดให้เจดไปช่วยนะครับผมแล้วก็ได้วิญญาณของยังไม่รู้ชื่อเขาวิญญาณคนหนึ่งมาช่วยด้วยก็เป็นเจ้ากรรมในเวรที่ลองปันเล่นในแบบในอดีตโอเคก็มาช่วยด้วยก็ทำให้ตัวของเข็มจิรารอดไปได้ตัวเองก็เลยเอาตัวเองมาปราบวิญญาณของลูกน้องแม่รำพึงนะครับผมที่สิงตัวแร่อยู่ก็เห็นว่าเป็นผีที่ไม่ได้ธรรมดาเป็นผีที่ฉลาดด้วยมากกว่านั้นคือเรารู้สึกว่าแม่รำพึงเป็นผีที่เก่งมากเกินไปจนแบบแม้แต่คนที่มีพลังอย่างเงี้ยก็ยังปราบไม่ได้ง่ายๆถ้าพี่แฮมดูแบบนี้นะดูทรงนะถ้าผีจะเก่งเบอร์นี้นะพี่แฮมว่านะพ่อครูก็ปราบไม่ได้หรอกฉันว่าตอนจบคือพอยิ่งเป็นสายขาวมันไม่ใช่สายจู่โจมไม่ได้สายยัดลงหม้อเข้าใจปะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธีไม่เยอะมากมันจะมีวิธีแค่ขับไล่และมากที่สุดหรือปลายทางคือการที่ทำให้เขาตัวของวิญญาณของรำพึงคิดได้เองว่าสุดท้ายแล้วฉันอภัยและฉันก็อภัยให้กับตระกูลนี้และฉันก็ยกเลิกคำสัญญาหรือคำสาปแช่งหรือสิ่งที่ฉันเป็นคำสาปให้กับตระกูลนี้ไปแล้วก็ผุดไปเกิดเราคิดว่ามันต้องเป็นสิ่งที่แม่รำพึงคิดได้เองแล้วก็ไปเกิดเพราะฉะนั้นเราว่าวิธีจัดการแม่รำพึงมันคือการที่สุดท้ายแล้วพ่อครูพารันเนี่ยแหละจะต้องย้อนไปในอดีตหรือไปมองอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไปรู้ต้นเหตุสำคัญว่าทำไมแม่รำพึงถึงได้เกลียดชังตระกูลนี้เหลือเกินถ้ายังหาต้นเหตุไม่ได้มันก็แก้ในปมของแม่รำพึงไม่ได้หรอกวิญญาณที่ร้ายขนาดนี้แบบพ่อครูก็สู้ไม่ได้นะไม่ได้ไปได้ง่ายๆคือพี่แฮมไม่ค่อยเจอแล้วกันแบบว่าในเรื่องราวที่แบบวิญญาณที่แบบว่าเป็นผีเนาะแล้วมีพลังมากมายขนาดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นแนวผีที่ต้องเป็นคนเล่นของมาแล้วกลายเป็นผีแบบพวกนั้นนะถึงจะมีพลังเยอะมีวิชาเยอะนะครับผมแล้วก็แบบมีมนต์มีอะไรอย่างเงี้ยคาถาต่างๆแต่ถ้าเป็นผีเลยจากวิญญาณที่เกิดจากความแค้นรู้สึกว่าโหการที่จะมีพลังระดับนี้ได้เนี่ยมีไม่ได้เยอะนะฮะแบบมีไม่เยอะเลยที่แบบโอ้โหจะมีพลังเบอร์นี้ถ้านึกถึงนะถ้าเราจะดูแบบหนังมาเนาะเราว่าที่เราเคยเจอมากสุดก็แบบเป็นแบบแม่นาคพระโขนงอย่างเงี้ยก็คือต้องเป็นวิญญาณที่แบบโหมันต้องแค้นมากหรือมีพลังอะไรบางอย่างมากๆเป็นต้นต่อของพลังของบางอย่างพลังความแค้นมันไม่ได้ลดละไปเลยหรือพลังความโกรธไม่ได้ลดละไปเลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแม่ลำพึงอาจจะเก่งกว่าแม่นาคอีกด้วยซ้ำเนาะรู้สึกว่าเป็นแบบผีแบบที่เก่งมากๆไปอีกเลเวลหนึ่งเลยรู้สึกว่าหมอกพ่อครูพลันก็ไม่ได้ปราบไม่ได้ขนาดดูดิสู้กันครั้งเดียวนั้นเลือดกำเดาไหลเลยรู้สึกว่านึกภาพไม่ออกว่าจะสู้ยังไงกับแม่ลำพึงได้แม่ลำพึงดูเก่งเกินไปมากคือเขาเก่งเหมือนแบบเป็นผีเจ้าผีเมืองเธอเข้าใจปะถ้าเป็นพวกผีเจ้าผีเมืองที่อารมณ์แบบเป็นผีเฝ้าเมืองผีคุ้มเมืองผีที่ถูกลงคาถามาผีที่เหมือนกับว่าถูกคำสัญญาให้แบบปกปักแบบบุโสมเฝ้าทรัพย์อย่างเงี้ยเป็นแบบผีที่ให้ดูแลสมบัติของแผ่นดินอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ว่าจะมีพลังเบอร์นั้นอะไรเงี้ยแต่นี่แบบไม่ใช่ไงถ้าเป็นผีที่มีความแค้นอย่างเดียวมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยคิดว่าน่าจะมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวของวิญญาณของผีตนเนี้ยแม่รำพึงเนี่ยได้แบบมันมีพลังมากมายขนาดนี้ที่คนทั่วไปแบบหรือพ่อครูเก่งๆไม่สามารถจะต่อกอดได้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรต้องรอดูคำตอบนะฮะทีนี้ก็คิดว่าเรื่องมันน่าจะย้อนไปในอดีตมากๆเลยแหละตรงนั้นน่าจะแบบก่อนในสิ่งที่ตัวของเข็มจะรู้ก่อน
แล้วว่ามันไม่ได้ยุคนั้นไม่น่าเข็มเราสึกว่าไม่น่าจะเข็มกับพารันไม่น่าจะเกิดในยุคเดียวกับแม่รำพึงอย่างนี้แล้วกันแล้วว่าเข็มกับตัวของพารันเนี่ยเกิดในยุคนี้แหละ2482ไม่ได้เกิดยุคนั้นแต่แค่ยุคนั้นน่ะไม่รู้จะไปรู้ข้อมูลได้ยังไงว่าแม่รำพึงเกิดยุคนั้นเป็นอะไรทำไมถึงตายได้ทำไมถึงเป็นผีได้ต้องรอดูอาจจะต้องมีการเชื่อมจิตกันนะฮะโอเคส่วนพ่อครูก็เป็นพ่อครูสายเก็บทรงนะจริงๆก็เป็นห่วงน้องมากๆเนาะเห็นแค่ตะกุดก็รู้แล้วนะว่าเราอ่ะมันก็แบบเป็นเราเคยช่วยน้องคนนี้ไว้แล้วเราก็เป็นตะกุดคู่ฉันต้องจิ้นตะกุดคู่ได้ไหม แต่ที่แน่น้องเข็มเราทำอาหารอร่อยพ่อครูชิมไปกินหมดจานเลยนะผมก็คือไม่ธรรมดาแล้วก็เมื่อกี้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะอย่างเช่นเราเห็นว่าโต๊ะหมู่บูชาเนาะตอนที่แบบว่าเขาทำพิธีก็จะเห็นเป็นพระปรางหน้าปกแบบที่ให้บอกไปนะมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นเหมือนสายแข็งก็เข้าใจคือเวลาแบบสายปราบผีอย่างเงี้ยแล้วต้องยุ่งเกี่ยวกับวิญญาณเยอะเนี่ยเขาก็ใช้พระประจำวันเสาร์เพราะเขาเชื่อว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นสายแข็งเป็นสายแข็งคือสายที่เหมือนแบบเกี่ยวกับวิบากกรรมด้วยส่วนหนึ่งเนาะรวมถึงมีพญานาคก็เกี่ยวกับเวียนว่ายตายเกิดเกี่ยวกับว่าความเชื่อทางอีสานด้วยมากกว่านั้นคือมันเป็นเรื่องของสายแข็งก็คือพระเสาร์เนี่ยชื่อว่าเป็นแบบพระเป็นในพระประจำวันเนี่ยเป็นพระที่แบบเป็นสายแข็งที่สุดในการต่อต้านนู่นต่อต้านนี่หรือมีอะไรที่มันเป็นความอดทนแบบความยาวนานเนี่ยพระเสาร์เนี่ยเป็นสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยมองว่าอาการเป็นพระประธานพิธีเนี่ยก็เหมาะสมในการที่แบบเป็นสายแข็งสายอึดสายทนสายป้องกันอะไรแบบนั้นแต่เราเห็นว่าในห้องพระเล็กของพ่อครูพารันเนี่ยจะเป็นพระแก้วมรกตเห็นไหมก็จะมีความแบบตั้งพระประธานแตกต่างกันเหมือนที่พี่แฮมบอกนะฮะว่ามันอยู่ที่ว่าในเนี้ยใช้ในเชิงพิธีแบบไหนพระแก้วมรกตก็จะใช้ในอีกวิธีการหนึ่งคือเป็นการสวดสักการะทั่วไปให้บุญให้พรปกปักรักษาก็ละคนละแบบกันเลยตั้งคนละแบบแต่ก็งงเมื่อกี้ตอนที่มาช่วยเขมทำไมไม่ให้น้องกุมารช่วยทำไมต้องให้ตัวของเจดช่วยนิดนึงน้องกุมารก็น่าจะช่วยได้น่าจะซัดเจ้าของแบบพวกวิญญาณร้ายไปได้แต่ก็เป็นเพราะว่าพ่อครูพารันไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับการที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขมหรือเปล่ายังมีความรักษาสัญญาคุณปู่อยู่ก็เลยรู้สึกว่ายังแบบไม่พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือเต็มที่แล้วว่าต้องรอจุดหนึ่งก่อนอาจจะเป็นจุดนี้แหละจุดที่อีเจ้ากรรมเนี่ยคนที่แบบมาจากปี2482เนี่ยที่มาตามเขียนตลอดเวลาเนี่ยน้องผู้ชายคนเนี้ยก็คือมันมีการเคลียร์ใจหรือเคลียร์ผีตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ตัวของพารันเองรู้สึกว่าโอเคมันเหมือนกับแบบฉันต้องยื่นมือเข้าไปช่วยน้องเขียนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะเป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งก็ได้หรือว่าอาจจะเพราะโดนเข็มโดนทำร้ายอย่างหนักก็ได้จากตัวของรำพึงก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่คือเรื่องนี้สนุกเนาะมันดีอ่ะคือเคมีมันไม่ได้พุ่งพลาดอะไรใน EP เนี่ยมันมีแต่สายตาวอสายตาสงสารของน้องเข็มอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบพ่อคู่ของเราก็สุดแบบมันเป็นสายตาของความเห็นใจอ่ะอยากช่วยอะไรเงี้ยเคมียังไม่ได้แรงมากแต่บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ต่างๆทำได้ขนลุกมากและทำดีมาก EP นี้ผีไม่น่ากลัวเนาะไม่ได้แบบโหเหมือน EP แรก EP นี้ก็มีแค่พี่แรกคนเดียวที่เหลือก็ธรรมดาละเรารู้สึกว่าอยู่ได้ละไม่ต้องปิดตาดูไม่ต้องปิดอะไรดูละแล้วว่า EP นี้พอเอาอยู่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ EP นี้เนาะกับเข็มจิราต้องรอดนะครับผม EP ที่2ก็ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook รอติดตามชมใน EP หน้าว่า EP หน้าจะเป็นอย่างไรพ่อครูตัวตึงของเราวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย